กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกและคลื่นลมแรงทะเลอันดามันมีความสูง 2-3 เมตรและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 2562นายสุรเดช นินอุบลนายกสมาคมประมงสงขลาเตือนเรือประมงจังหวัดสงขลาทางสมาคมประมงสงขลามีความห่วงใยชาวประมงสงขลาที่จะนำเรืออวนลากและเรือประมงอวนล้อมออกไปทำการประมงจับสัตว์น้ำบริเวณอ่าวไทยตอนบนซึ่งเป็นแหล่งปลาที่ไปทำการประมงตลอดมาที่บริเวณเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะสุราษฎร์ธานีเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องคลื่นลมแรงในช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ จึงอยากฝากแจ้งเตือนชาวประมงที่ออกเรือทำการประมงบริเวณอ่าวไทยตอนบนหากเป็นไปได้อยากให้ขยับลงมาบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชจะปลอดภัยมากกว่าเพราะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างไม่ได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยปรีชาสถิตย์เรืองศักดิ์รายงาน